สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ Inspire ช่วง Back to Basics วันนี้นะคะบีจะมาแชร์วิธีการเย็บลายปักริมผ้าห่มแบบนี้ที่จะช่วยแก้ปัญหาการเก็บริมผ้าที่ลุ่ยแม้ไม่มีแต่โครงก็ตามแต่การเย็บแบบนี้นะคะไม่ได้มีประโยชน์สำหรับการเย็บริมผ้าเท่านั้นยังสามารถใช้กับการเย็บผ้าสักหลาดได้ด้วยแต่จุดประสงค์จะแตกต่างกันออกไปเนื่องจากผ้าสักหลาดริมผ้าไม่ลุ่ยอยู่แล้วแต่จะใช้เพื่อเย็บขอบผ้าสักหลาด2ชิ้นให้ติดกันแบบนี้ในการสร้างสรรค์ผลงานแบบต่างๆค่ะซึ่งทำได้ง่ายๆเพียงแค่ประกบผ้าสักหลาด2ชิ้นเข้าด้วยกันจากนั้นแทงฝีเข็มลงตรงกลางระหว่างผ้าทั้งสองเพื่อซ่อนปมแทงฝีเข็มขึ้นที่ตำแหน่งเดิมอีกครั้งแต่จากผ้าชิ้นบนและใช้ได้คล้องค่ะส่วนจุดถัดไปเริ่มจากการแทงฝีเข็มขึ้นใช้ได้คล้องและทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงสุดปลายผ้าค่ะซึ่งระยะห่างจากริมผ้าและของแต่ละรอยเย็บนะคะขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยแต่บีก็มีทริคที่จะมาบอกเพื่อนๆด้วยนะคะที่จะทำให้ระยะห่างของแต่ละรอยเย็บเท่ากันด้วยการเขียนระยะห่างบนนิ้วโป้งแบบนี้ค่ะทีนี้ก็ไม่ต้องมาเล็งระยะห่างให้ปวดตาแล้วจากนั้นเย็บต่อไปจนสุดปลายผ้าและเมื่อสุดปลายผ้าแล้วให้ทำการมัดปมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งการเย็บแบบริมผ้าห่มสำหรับผ้าเพื่อกันลุ่ยนะคะก็มีวิธีการเย็บที่เหมือนกันกับผ้าสักหลาดแต่วิธีการวางผ้าเนี่ยแตกต่างกันที่จะพับเก็บริมผ้าเข้ามา2ทบเพื่อเก็บปลายลุ่ยไว้ข้างในค่ะจากนั้นก็เริ่มเย็บได้เลยด้วยการกลัดผ้าหรือการเนาก่อนและเย็บแบบเดียวกันกับที่เย็บบนผ้าสักหลาดเลยที่เริ่มจากการแทงฝีเข็มลงผ้าชิ้นล่างเพื่อซ่อนปมแบบนี้แทงฝีเข็มขึ้นและใช้ได้คล้องและทำต่อไปเรื่อยๆด้วยการแทงฝีเข็มขึ้นและใช้ได้คล้องไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเย็บริมผ้าห่มที่ใช้ได้ทั้งกับการเย็บผ้าสักหลาดและการเย็บริมผ้าเลยยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะติ๊ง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 